แล้วนะคะเราไปดูภาพรวมกันบ้างของพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีรายงานอยู่แล้วนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์พายุต่างๆรวมไปถึงความคืบหน้าความเคลื่อนไหวของศูนย์อพยพด้วยนะคะสัมภาษณ์ผู้คุยนะคะกับคุณอภิญญาดาเพชรรัตน์ค่ะผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะตอนนี้อยู่ที่พื้นที่ใดสถานการณ์ล่าสุดตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะค่ะตอนนี้อยู่ในพื้นที่ของตำบลช้างทรายอำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราษฎร์ค่ะซึ่งเป็นพื้นที่รองรับน้ำเมื่อคืนนี้ค่ะโดยสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้ได้เกิดฝนตกหนักตลอดทั้งคืนนะคะแล้วก็มีฝนหยุดตกช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาจนถึงช่วงเช้าอะค่ะแล้วก็ในเวลา 6 นาฬิกานะคะของวันที่ 5วันนี้ท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้มครับในบางพื้นที่ก็มีคลื่นสูงถึงส่วนคลื่นในทะเลค่ะมีความสูง 2-3 เมตรค่ะครับลมกันโชคนี่จะน้อยลงกว่าเมื่อวานค่ะปริมาณน้ำฝนนะคะวัดมากที่สุดฮัลโหลครับคุณอภิชยาดาคะค่ะคุณอภิชยาดาได้ยินสัญญาณชัดเจนไหมคะได้ยินค่ะโอเคขอรายงานอีกทีครับหลังจากคลื่นสูง 2-3 เมตรแล้วก็อะไรต่อนะฮะค่ะปริมาณน้ำฝนค่ะจะวัดมากที่สุดใน24ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะอยู่ที่อำเภอบ้านนาสารค่ะวัดได้180มิลลิเมตรค่ะโดยหลายพื้นที่นะคะตอนนี้ฝนได้หยุดตกทิ้งช่วงไปแล้วนะคะพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบค่ะอยู่ที่อำเภอกาญจนดิตจะมีน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนนะคะตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะโดยมีน้ำท่วมสูง 50-70 เซนติเมตรอยู่ในพื้นที่ของตำบลคลองสะกรูดป่าร่อนซึ่งทำให้บ้านของราษฎรนะคะได้รับผลกระทบค่ะและตอนนี้มวลน้ำนะคะได้ไหลลงไปในพื้นที่ที่รองรับน้ำไปยังที่ตำบลไทยวาดตำบลท่าอุแทตำบลช้างทรายอำเภอกาญจนดิตค่ะครับตอนนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเองก็ได้สั่งดูแลความปลอดภัยความเรียบร้อยต่างๆของประชาชนด้วยใช่ไหมคะในส่วนนี้ค่ะทางท่านวิชวุฒิปินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะอยู่ในพื้นที่ของอำเภอดานสักคือเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะและยังคงมีคำสั่งให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจพลเรือนฝ่ายป้องกันนะคะยังคงจัดเครื่องมืออุปกรณ์และยุทโธปกรณ์ต่างๆไว้ในพื้นที่เสี่ยงภัยทั้ง9อำเภอค่ะในระยะเวลา 1-2 วันนี้ส่วนผู้ที่อพยพทั้ง27จุด104จุดของพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะยังคงให้อยู่ที่ศูนย์อพยพก่อนนะคะจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงค่ะสถานการณ์โดยรวมก็น่าจะคลี่คลายนะคะหลังจากนี้ก็ยังคงระวังเรื่องของน้ำท่วมอยู่นะครับคลื่นลมก็ยังแรงอยู่นะฮะใช่ค่ะแต่ทั้งนี้ในส่วนของพื้นที่อำเภอกาญจนดิตค่ะยังคงมีการเฝ้าระวังเพราะว่าเป็นพื้นที่รองรับน้ำของจังหวัดนครศรีธรรมราชอยู่ค่ะนะครับกาญจนดิตนี้รองรับน้ำจากพื้นที่ไหนลงมาบ้างฮะจะเป็นพื้นที่เทือกเขาหลวงจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะซึ่งจะต้องเฝ้าระวัง 1-2 วันนี้ยังสั่งการกำชับอยู่เฝ้าระวังอยู่ตรงนี้นะฮะนะครับเอาละครับขอบคุณนะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็รายงานมาให้เรานะครับว่าคลื่นยังสูงอยู่ท้องฟ้ายังมืดครึ้มอยู่ปริมาณน้ำฝนที่อำเภอบ้านนาสารสูงสุด180มิลลิเมตรนะครับแล้วก็อำเภอกาญจนดิตเฝ้าระวังน้ำที่อาจจะไหลลงมาจากเทือกเขาหลวงจากนครศรีด้วยคุณผู้ชมก็ส่งรายงานเข้ามาทางไลน์หน้าจอเหมือนกันจากสุราษฎร์บอกว่าในเมืองเนี่ยฝนตกแล้วแต่ลมไม่มีแล้วนะครับพื้นที่